องอยู่เรียกชิมไหมครับแม่ทุกก่อนได้ครับ10 แถม 1นะครับแต่วันแล้วสดใหม่ทุกวันนะครับที่สมุนแยกนะคะกล่องละ60 บาทนะคะเหลือ5 กล่องสุดท้ายแล้วนะจ๊ะน่าจะเทียบได้ทุกคนได้นะคะ